นะคะวันนี้อยู่กับดิฉันเหมือนเดิมค่ะชื่อแยมค่ะวันนี้เราก็จะไปดูป้านะคะ ว่าป้าเป็นไงบ้างป้าเดี๋ยวเราไปดูเลยวับไปกันเลยอ้าวมีของด้วยอะไรใครเหรอจัดเจฟเพื่อนเก่าเราด้วยนะโหอย่างนี้แจกันสวยมากโอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าเรามาอยู่วันเดียวก็จะมีของมาส่งแล้วอันนี้มีดอกไม้2 อันเรามีกล่องด้วยต้องแกเป็นจุดอะไรในความสามารถฉันอุตส่าห์หวังดีกับนายกลัวว่านายจะเป็นอะไรไปนี่วางเลยค่ะทำแบบนี้ฉันมีให้แล้วก็ไปหาป้าก่อนก็มีความล้มเหลวต่อไปคุณลุงคะสวัสดีค่ะสวัสดีจะร้อนคุณป้าคะว่าไงร้อนคุณป้าออกมาจัดของเหรอคะของยังไม่ค่อยมีเยอะเลยจะร้อนจะออกมาจัดได้ไงป้าออกมาทำความสะอาดมากกว่านะคะคุณป้าขอโทษค่ะคุณป้าไม่เป็นไรจะร้อนเล็กๆน้อยๆคุณป้าขายของได้กี่บาทนะโอ้โหขายได้เยอะจังคะคุณป้าขายก็คนแถวๆนี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ร้านขายคนแป้งเดี๋ยวหนูต้องเอาอาหารไปให้สัตว์อะค่ะป้าจะร้อนคุณลุงคะเอาอาหารไปให้สัตว์กันดีกว่าทำฟาร์มสักหน่อยทำฟาร์มอาหารอยู่ไหนเลยไม่กินข้าวเลยสงสัยเดี๋ยวมั่วซื้อกับป้าแล้วเดี๋ยวต้องเอาเงินไปให้ชาวนายสวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดแชร์กีฬาเตะสีวอลเลย์บอลอุดมศึกษาก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเอาอาหารไปให้สัตว์ก่อนคุณป้าสัตว์สลัดบรรยากาศคึกคักเป็นอย่างมากด้วยกองเชียร์ของทั้ง2 ทีมนะคะที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแชมป์เก่ามหาวิทยาลัยไม่เมียนเดียวมี2 อันแล้ววันนี้รับรองว่าการแข่งขันสนุกเข้มข้นแน่นอนนะคะติดตามชมทางช่องอยู่ในวัสดุทีวีนะคะความเข้มข้นลูกทุกนาทีต้องดูเลยนะคะแต่ว่าก่อนจะไปชมการแข่งขันเราจะมาพูดคุยกันได้4 อันแล้วค่ะฝั่งนี้เรายังไม่เสร็จผสมพันธุ์ไปก่อนทีละ2 ตัวก็พอเก็บก่อนตกน้ำฮัลโหลสวัสดีค่ะนี่นะคะค่าเงินทั้งหมดกี่บาทคะ5 บาทจะร้านค่ะอันนี้วัวสำคัญที่สุดเพราะวัวเหลือแค่2 ตัวนมเชียร์สีปทุมนะคะ ไก่ก็มีแค่2 ตัวเองค่ะหมูฉันยังไม่มีอาหารให้มันเลยอ่ะไม่ปลูกไปซื้อกับข้าวก่อนอันนี้ฝากไว้กันนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวกินกันเลยคุณป้าคะหนูซื้ออาหาร2 ชิ้นนะจ๊ะนะคะ2 บาทจะร้อนค่ะคุณป้าเราก็ใจดี2 ชิ้น2 บาทยุคนี้1 เก่าจริงๆนี่เอาไหนดีเอาวันนี้1แล้วกัน2 บาทกินผลไม้ด้วยขอบคุณมากเลยนะคะ เหลือบาท 1ไปกันต่อติดตามผลงานของเจ้าเสน่ห์ได้นะคะทั้ง2 ท่านเลยค่ะช่วงนี้นะคะก็ขอบพระคุณผู้ให้การสนับสนุนค่ะผลิตภัณฑ์ L'Oreal Vitamins Clean Clean ค่ะบริษัทศรีอยุธยา General
กินไปก่อนเลยกินผลไม้ก่อนอร่อย เราไปติดตามกันนะคะรอบชิงชนะเลิศได้เลยค่ะ ใช่หนี2 วันแม่เราจะมาหา อะไรหรอ ไปนอนก่อนดีกว่านอนตอนบ่ายเนี่ยดีที่สุดอ้าว ปีนี้เรายืนยันว่าจะรักษาแชมป์ไว้ให้ได้ครับ ช้างไอ้ช้างไอ้ช้าง อ้าวเย็นแล้วเหรอตื่นมาก็เย็นเลยงั้นนอนอีกแล้วกันเช้าแล้วไปหาคุณป้าดีกว่ามีอะไรมาวางอยู่หน้าบ้านเนี่ยแม่จะมาหาอีก2 วันนะ ขอบใจมากเลย โอเคฉันว่าป้ายนี้ฉันปักไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ใช่หรอทิ้งมันไปเถอะคุณป้าค่ะสวัสดีค่ะคุยจะร้อนท่านไม่ไปให้อาหารเหรอกำลังไปอยู่ค่ะสวัสดีจ้ะน้องหมูเอ้ยมีน้ำแมวด้วยน้องเหมียวอยู่ในกรงนี่ตกน้ำกันโอเคอุ้ยมีไข่เทียบเลย ไข่เป็นทีมที่ อันนี้มาให้อาหารเหมือนเดิมดีกว่า2 อัน ทุกปีนะครับ ใส่อันนี้นะประมาณสัก4, 5, 6 อันเป็นผู้ชิงชนะเลิศที่ต่อสู้กันมาตั้งแต่ปี 2015 นะครับรัตนบัณฑิตศรีบุรุษ ใจเย็น ศรีบุรุษกับรัตนบัณฑิตนะครับสำหรับการได้แชมป์ ๆ ปี ไป นี้ ไก่เหรอ จะเป็นแชมป์สมัยที่ 2แต่ถ้าเป็นรัตนบัณฑิตได้จะเป็นแชมป์สมัยที่ 3เดินแรกของรัตนบัณฑิต ไปดีกว่าลืมมาไข่ไว้เหรอช่างมันเถอะทำเป็นไข่เจียวกินเลยแล้วกันแม่จะมาหาย2 วันแม่ว่าจะมาอยู่ที่นี่ด้วยเลยไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเราต้องไปหาที่วางไว้ให้แม่แหละงั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะและอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย